เหตุผลอะไรที่มนุษย์ยังใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผล มันมีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จ สามารถสังเกตพฤติกรรมของคนได้โดยไม่ต้องให้อีกฝ่ายพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หากคุณอยากพิชิตใจคน คุณจะต้องทำอ้อมๆคุณไม่สามารถทำได้ตรงๆ สามารถดูคนออกมองคนเป็น สิ่งนี้จะทำให้คุณป้องกันปัญหาหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล The Secret of Human Nature ครับ ความลับจิตวิทยาเบื้องลึกและพฤติกรรมของมนุษย์ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการเรียนรู้เนื้อหาพิเศษที่ทีมงาน The Library Learn ได้จัดทำมาให้ สามารถรับชมได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือสามารถจอยใน YouTube Membership ได้ตั้งแต่วันนี้ครับไปลองมาเรียนรู้ด้วยกัน เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ปัญหา 90% ในชีวิตของท่านจะหายไป ถ้าท่านฝึกฝนสิ่งนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ถ้าลองมาคิดคำนวณดูดีๆ ปัญหาหลายอย่างของเรามาจากสิ่งนี้ครับ คำพูด คำพูดมาจากปากและลิ้น นี่คืออวัยวะที่ควบคุมได้ยากที่สุด จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมเลยภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะนำปรัชญานี้มาให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้เรียนรู้ด้วยกัน เหตุผลอะไร ความเงียบสงบจึงเป็นกุญแจสู่ความสงบสุขในชีวิต ครั้งหนึ่งครับ มีศาสดาท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ และจริงๆมีหลายท่านด้วย แต่ผมจะขอยกตัวอย่างคนคนหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งครับ บุตดาหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอนสาวกของท่านไว้ว่า จงควบคุมปากและวาจาของท่านให้ดีคำพูดของพวกเรามันทรงพลังยิ่งนัก มันสร้างสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่เลวร้ายก็ได้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามตรงนี้นะครับคำพูดหากใช้ถูกย่อมเป็นคุณ หากใช้ผิดย่อมเป็นภัย แต่ทว่าในบางครั้งฝีปากของพวกเราก็เป็นดั่งมีดอันคมกริบ มันอาจไม่ได้ทำร้ายใครทางร่างกายโดยตรง แต่มันมีผลต่ออารมณ์และจิตวิญญาณของคนได้อย่างบาดลึก ปัญหาหลายอย่างในโลกนี้มาจากปากของมนุษย์เราเสียเอง ฉะนั้นคำพูดคือแหล่งกำเนิดทั้งพลังและทั้งความอ่อนแอ หากผู้คนใช้สิ่งนี้ด้วยปัญญา มันย่อมนำพามนุษย์ไปสู่ความสำเร็จ ตรงกันข้ามครับ หากมนุษย์ผู้นั้นใช้มันอย่างผิดกาลเทศะเวลาหรือโอกาสนะครับ ชีวิตของผู้นั้นจะพบแต่ความลำบากยากเข็น ท่านจงเฝ้าระวังสิ่งนี้ให้จงดี นี่คือสิ่งที่ตถาคตครับหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้ครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังลองสังเกตดูครับ จริงหรือเปล่าว่าปัญหาหลายอย่างของเรามันมาจากคำพูดของเราเอง บางครั้งเราพูดสิ่งใดไปโดยไม่ได้คิด หรือบางครั้งใครบางคนมาพูดจาบางอย่างกับเราไม่ดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่ไปทั้งวันเลย เหตุผลอะไรคำพูดที่มันเป็นเสียงมันถึงทำร้ายเราได้ ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวนี้มีชื่อว่าพระราชาผู้ไร้ศกกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ มีกษัตริย์อยู่องค์หนึ่งได้เดินทางมาหานักบวชณอารามแห่งหนึ่ง กษัตริย์ผู้นี้ดูจากภายนอกนะครับไร้สง่าราศีเพราะหน้าตาของเขาราวกับว่าอมความทุกข์และความเจ็บปวดมาอย่างยาวนาน นักบวชหรือพระได้เห็นดังนั้นจึงถามว่า ท่านมาทำสิ่งใดในที่แห่งนี้หรือ กษัตริย์จึงตอบว่า ท่านทุกวันนี้ข้าเป็นกษัตริย์ แต่ข้ากลับรู้สึกว่าข้าช่างไร้สุขเหลือเกินข้าเองก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องทำอย่างไรข้ามีทั้งลาภยศข้ามีชื่อเสียง สมบัติทรัพย์สินที่ใช้ได้ไม่รู้จักจบสิ้น แต่ข้ากลับไม่เคยมีสิ่งหนึ่ง ความสุขข้าไม่เคยเข้าถึงสิ่งนั้นเลย แล้วข้าก็ไม่รู้วิธีที่จะเข้าหาสิ่งนั้นด้วยข้าไม่เคยรู้สึกถึงสิ่งนั้นมาทั้งชีวิต ท่านผู้ตื่นรู้ข้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะพบกับความปรารถนานั้น ช่วยชี้นำให้ข้าทีดูจากสิ่งที่กษัตริย์บอกกับนักปราชญ์นะครับรู้สึกว่าน่าจะเจอกับความทุกข์ระทมมาทั้งชีวิต นักปราชญ์เห็นดังนั้นครับจึงมองหน้ากษัตริย์แล้วก็ยิ้มอ่อนๆพร้อมกับเอ่ยไปว่า ท่าน
ข้ามีหนทางที่จะช่วยให้ท่านหลุดพ้นภายในระยะเวลาไม่กี่วันแต่ท่านต้องทำตามสิ่งที่ข้าบอกซึ่งมีอยู่2 อย่างกษัตริย์ก็เห็นดังนั้นก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็บอกเลยว่าท่านช่วยบอกข้าทีว่า2 วิธีนั้นคือสิ่งใดนักปราชญ์บอกว่าวิธีที่ 1ท่านต้องอยู่ในอารามแห่งนี้คนเดียวเป็นระยะเวลา15 วันและท่านจะต้องใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเฉกเช่นคนธรรมดาวิธีที่ 2ในระยะเวลา15 วันนี้ท่านจงนั่งณที่แห่งนี้ขอให้ท่านพูดให้น้อยที่สุดหากไม่จำเป็นอย่าได้เอ่ยถ้อยคำใดๆออกมามีอยู่2 อย่างครับที่นักปราชญ์ท่านนี้สั่งให้กษัตริย์ทำกษัตริย์ก็น้อมรับและทำตามครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองช่างสิ้นหวังในชีวิตเหลือเกินเรามาดูกันว่าวิธีการหนทางและผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร Day 1ครับวันที่ 1กษัตริย์ผู้นั้นจำเป็นต้องอยู่ณอารามแห่งนั้นที่แห่งนั้นมันเงียบสงบแต่ในขณะเดียวกันมันก็น่าเบื่อเหลือเกินครับมันเงียบก็จริงครับแต่กษัตริย์ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีมันดูน่าเบื่อไปหมดไม่มีอะไรให้ทำเลยความคิดนับร้อยนับพันเริ่มผุดขึ้นมาในหัวของกษัตริย์ตรงนี้สำคัญมากนะครับพอกษัตริย์เริ่มอยู่กับความเงียบเริ่มไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความยุ่งเหยิงความคิดของเขาครับมันเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นความคิดนับร้อยนับพันผุดขึ้นมาและส่วนใหญ่กษัตริย์ลองสังเกตความคิดเหล่านั้นก็เพิ่งมารู้ตัวว่าความคิดที่ผุดขึ้นมาเป็นความคิดลบทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่มันน่าทึ่งกว่านั้นก็คือเจ้าความคิดลบเหล่านั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลยมันเป็นเพียงความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นมาเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามกษัตริย์ก็ต้องฝืนใจอยู่ณที่แห่งนั้นตลอดคืนที่1ครับนี่คือคืนแรก Day 2ครับวันที่2กษัตริย์เริ่มปรับตัวได้บ้างเขาเริ่มใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วปล่อยให้ตัวเองได้คุ้นคิดกับทบทวนประสบการณ์ต่างๆในชีวิตภายในช่วงระยะเวลาข้ามคืนเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่ตนเองไม่เคยพบมาก่อนครับเขาเห็นว่าความคิดนับร้อยนับพันที่ผุดขึ้นมาเป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มาลายหายไปความวิตกกังวลที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้าล้วนเป็นภาพมายาหรือภาพลวงตาครับนี่แค่วันที่2นะครับคุณผู้ฟังวันที่3ครับกษัตริย์เริ่มรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนเขาเริ่มมองเห็นความสวยงามกับธรรมชาติรอบตัวเขาเริ่มกินข้าวแล้วจดจ่ออยู่กับรสชาติอาหารในยามที่เขาเดินเขาก็แค่เดินเขาไม่ได้คิดอะไรสรรพสัตว์ที่กำลังดำเนินชีวิตเขาก็สังเกตมันแล้วรู้เลยว่าทำไมโลกนี้ธรรมชาตินี้มันสวยงามจังเลยแล้วเขาก็อยู่ในโลกนี้มาตั้งนานแต่ทำไมไม่เคยสังเกตเห็นอะไรแบบนี้เขาเริ่มได้ค้นพบสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆครับสิ่งนั้นเรียกกันว่าการอยู่กับปัจจุบันครับกษัตริย์ได้ค้นพบสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตตัวเองแล้วนะครับนี่แค่วันที่10 วันผ่านไปเขาพบกับความสงบสุขจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณความยุ่งเหยิงทั้งหมดมาลายหายไปเขาเริ่มใช้เวลาหลับตาและทำสมาธิอย่างสงบโดยที่ใน1 วันเขาแทบไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครเลยแต่ความเงียบสงบเหล่านั้นทำให้กษัตริย์ได้เข้าสู่เบื้องลึกของจิตวิญญาณจนเมื่อเวลาผ่านมาจนถึงวันสุดท้ายครับวันที่15เขาได้ใช้เวลาไปกับการทำสมาธิจนพบสิ่งที่เรียกว่าความสงบอย่างแท้จริงครับกษัตริย์ได้เชื่อมตัวเองเข้าสู่กับจิตวิญญาณอย่างแท้จริงความวิตกกังวลที่เคยเกิดขึ้นหายไปหมดเลยครับทั้งที่อะไรรู้ไหมครับทั้งที่ใน15 วันที่ผ่านมากษัตริย์ผู้นี้ไม่ได้ลงมือทำจัดการในสิ่งใดเลยแต่ความวิตกกังวลมันหายไปทั้งสิ้นครับเรื่องนี้มหัศจรรย์มากนะครับแล้วผมกล้าบอกเลยว่าสิ่งนี้เรื่องราวนิทานนี้เอามาใช้ในชีวิตจริงได้เมื่อใดที่คุณผู้ฟังเจอความวิตกกังวลเจอความรู้สึกทุกข์ในชีวิตปัญหาเหล่านั้นคุณอาจจะไม่ต้องไปแก้มันก็ได้ครับในบางครั้งแต่คุณอาจจะต้องทำตามแบบที่กษัตริย์คนนี้ทำจนเมื่อถึงเวลาหนึ่งครับถึงวันสุดท้ายแล้วกษัตริย์ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับนักปราชญ์ที่เป็นคนนำเสนอวิธีนี้ให้ทำกษัตริย์เริ่มบอกว่าท่านข้าเข้าใจแล้วว่าต้นกำเนิดความวิตกกังวลทั้งหมดมันมาจากไหนมันมาจากใจของข้าเองและวันนี้ข้าเพิ่งรู้กษัตริย์กล่าวกับนักบวชแบบนั้นครับนักบวชเห็นในนั้นก็บอกว่าไหนท่านลองบอกข้าหน่อย15 วันที่ผ่านมาท่านได้เรียนรู้อะไรบ้าง
กษัตริย์จึงพูดออกมาแบบนี้เลยนะครับที่ผ่านมาข้าเป็นกษัตริย์ที่พูดมากเกินไปข้าเอาแต่ใช้สิ่งนี้ไปกับการโต้แย้งและเอาชนะผู้อื่นบางครั้งข้าก็เอาไปทำร้ายจิตใจผู้อื่นซึ่งสุดท้ายมันทำให้ข้าพบแต่ความทุกข์ระทมข้ามีแต่ศัตรูที่คอยแก้แค้นหรือแม้แต่มิตรสหายที่คอยริษยาสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ข้าขาดสติปัญญาในการใช้ชีวิตจะทำสิ่งใดก็พบแต่ความวิตกกังวลแต่ถึงอย่างนั้นปัญหาเหล่านั้นก็มาจากตัวข้าเองข้าค้นพบสิ่งนั้นแล้วท่านนักบวชจึงตอบแบบนี้เลยครับถูกต้องเลยท่านณเวลานี้ท่านได้ค้นพบการตื่นรู้แล้วจงตระหนักถึงสิ่งนี้ไว้นะจงใช้ชีวิตอยู่กับความสงบจงพูดในสิ่งที่ดีและจงใช้ถ้อยคำในยามที่จำเป็นวาจาใดก็ตามที่มากเกินพอดีย่อมเอาแต่ก่อปัญหาหากท่านพินิจถึงสิ่งนี้ให้ดีคำพูด 90% ในชีวิตของพวกเรามักจะเป็นลบหรือเป็นภัยบางก็เป็นภัยต่อผู้อื่นบางก็เป็นภัยต่อผู้พูดเสียเองหากเราควบคุมสิ่งนี้ได้นั่นหมายความว่าปัญหา 90% ในชีวิตของท่านก็จะหายไปด้วยเช่นกันดังนั้นจงใช้เวลาอย่างน้อยวันละ20นาทีอยู่กับความสงบมันคือช่วงเวลาที่ท่านจะได้หวนกลับคืนมายังโลกภายในซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพลังชีวิตของท่านในยามใช้ชีวิตจงพูดในทางที่ดีและถูกโอกาสหากใช้สิ่งนี้เป็นพลังชีวิตของท่านจะพบแต่ความสุขสงบและยังได้มิตรภาพที่ดีในทุกคนแห่งจบบริบูรณ์ครับนี่คือเรื่องราวที่กษัตริย์ได้พบกับนักปราชญ์นะครับกษัตริย์คนนั้นจำได้ไหมครับตอนแรกข้ามีทั้งทรัพย์สมบัติข้ามีทั้งชื่อเสียงข้ามีทั้งตำแหน่งแต่ข้าไม่มีอยู่อย่างเดียวความสุขและข้าก็โดนความวิตกกังวลเล่นงานเรากับกษัตริย์คนนั้นบางครั้งก็ไม่ต่างกันครับทีนี้ผมได้เล่าเรื่องราวถึงปรัชญานี้ไปแล้วมาดูกันว่าแล้วถ้าเราจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนตัวเองในเรื่องนี้มีอะไรบ้างผมเอาให้คุณผู้ฟังมาให้7ข้อนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ปรัชญานี้ไปด้วยกันย้ำนะครับถ้าทุกท่านเข้าใจปรัชญานี้ปัญหา 90% ในชีวิตจะหายไป7บทเรียนต่อไปนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าสู่ silent state ครับหากท่านค้นพบสิ่งนี้ท่านย่อมค้นพบพลังอย่างแรกเลยก็คือ in time of conversation give them your listening ในยามที่ท่านต้องพบปะหรือปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจงฟังพวกเขาเสียจงฟังให้มากกว่าพูดทำไมการฟังถึงสำคัญและไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเราก็จะต้องเรียนสิ่งนี้และต้องฝึกสิ่งนี้ด้วยเพราะบางทีเรารู้แต่เราลืมใช่ไหมครับการฟังเป็นศิลปะที่เปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นความเข้าใจเมื่อเราฟังเราจะมอบความสนใจและความเอมพาธีหรือเห็นอกเห็นใจให้กับผู้อื่นนะครับมันเป็นการสร้างพื้นที่สำหรับการเชื่อมต่อที่แท้จริงฝึกการฟังอย่างตั้งใจโดยให้ความสนใจอย่างเต็มที่โดยไม่ขัดจังหวะการฟังประเภทนี้ครับจริงๆการฟังมันอาจจะมีอยู่หลายแบบแต่ผมแบ่งออกมาให้เป็น2ประเภทพอ1คือ passive listening กับ2 active listening passive listening ก็คือฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือถ้าแย่หน่อยฟังเข้าหูซ้ายแล้วก็พร้อมมีเรื่องที่จะตอบโต้อีกฝ่ายไปแล้วหลายครั้งที่พอเราจะไปพูดคุยกับใครแล้วเหมือนรู้สึกว่าอีกฝ่ายพูดขัดหรือขยันขยอเร่งให้เรารีบพูดเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากคุยกับคนคนนั้นแล้วผมจะฝึกศิลปะการฟังให้กับคุณผู้ฟังนะครับและมันเป็นพื้นฐานมากทุกท่านเอาไปใช้ได้เลยเวลาฟังใครก็ตามอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องตอบรับไปเสียทุกเรื่องการตอบรับประเภทที่ว่าก็คือครับอ๋อคือจริงๆแล้วถ้าไม่รู้จะพูดอะไรเงียบเลยก็ได้ครับเพราะหลายครั้งเวลาเราไปพูดกับใครตัวผมเองก็มีประสบการณ์นี้นะครับเวลาพูดคุยแล้วอีกฝ่ายพยายามครับอ๋อแล้วเหมือนเขาจะทำเกือบทุกจังหวะที่ผมพูดเลยผมจะรู้สึกว่าเหมือนโดนเร่งครับซึ่งหลายครั้งผมเองก็อาจจะทำแบบนั้นด้วยมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะพูดคุยกับคุณเวลาฟังจงฟังจริงๆครับและที่สำคัญหากเป็นเรื่องที่อีกฝ่ายอยากปรึกษาเราจะต้องดูให้ออกว่าอีกฝ่ายเขาต้องการคำตอบหรือเขาแค่ต้องการใครสักคนที่ฟังเขาระบายหน่อยเพราะเขารู้สึกอัดอั้นตันใจเหลือเกินและถ้าเขาต้องการอย่างหลังนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณให้ได้และมันมีมูลค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินซะอีกคือการให้เวลาและความสนใจฟังอีกฝ่ายครับถ้ามันคุ้มค่าในความสัมพันธ์นั้นจงฟังเขาครับเพราะเมื่อไรก็ตามที่เราฟังเราจะสังเกตเราจะเรียนรู้และเราจะได้ฝึกสติปัญญาของตัวเองลองสังเกตสิ่งนี้ดูครับมันคือ active listening ทั้งหมดเลยครับ
ฟังด้วยความเข้าใจไม่ใช่ฟังเพื่อการโต้ตอบนี่คืออย่างที่หนึ่งและที่สำคัญที่สุดเลยการฟังจะทำให้คุณได้มิตรภาพและความเชื่อใจมาและบางครั้งมันทำได้ดีกว่าการพูดซะอีกครับนี่คือข้อที่หนึ่งปรัชญาข้อที่สอง in time of reflect keep pausing ก่อนที่ท่านจะตอบสนองไม่ว่าจะเป็นด้วยถ้อยคำหรือการกระทำจงมีช่วงเวลาหยุดเพื่อคิดเสียก่อนครับตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก่อนตอบสนองในการสนทนาใดๆลองใช้เวลาสักครู่เพื่อหยุดชั่วคราวความเงียบชั่วคราวนี้จะช่วยให้คุณได้รวบรวมความคิดและประสบการณ์อันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่อิงอยู่กับจิตวิทยานะครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังกำลังฟังใครสักคนพูดอยู่แล้วเขาโยนคำถามบางอย่างมาให้ก่อนที่จะตอบลองเงียบสัก2 หรือ 3 วิครับเหตุผลเป็นเพราะอะไรถ้าคุณใช้เวลาเงียบสัก 2-3 วิแล้วค่อยตอบแล้วอีกฝ่ายครับจะรู้สึกว่าคำตอบที่คุณให้เข้าไปคือสิ่งที่คุณคิดมาแล้วคือสิ่งที่ถูกกลั่นกรองมาแล้วตรงกันข้ามกับตอนที่เวลามีใครถามแล้วปุ๊บเพียงเสี้ยววินาทีเราตอบไปเลยจิตวิทยามนุษย์อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเหมือนคุณตอบส่งๆเหมือนคุณไม่ได้ตั้งใจฟังคำถามเขาด้วยซ้ำลองใช้ศิลปะนี้ดูครับก่อนที่จะ reflect หรือตอบคำถามหรือตอบสนองสิ่งใดหยุดแล้วคิดเสียก่อนครับสิ่งนี้ทรงพลังมากแล้วคุณจะดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้นำทันทีซึ่งตรงนี้เองบางทีผมก็เข้าใจครับคุณผู้ฟังว่าการอ่านอารมณ์คนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถ้าอย่างนั้นจะเป็นอย่างไรครับถ้าผมขออนุญาตมีของขวัญบางอย่างมามอบให้กับทุกท่านผมมีเรื่องราวหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับคือช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปเจอผู้บริหารผู้นำทางจิตวิญญาณหรือคนที่ประสบความสำเร็จหลายท่านนะครับทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งก็คือหากเรามีสภาพสังคมหรือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เราประสบความสำเร็จหรือทำให้เราได้พัฒนาตัวเองมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญมากครับที่จะทำให้คุณก้าวหน้าในชีวิตและทุกท่านครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งในโอกาสที่เราจะมีโอกาสได้เจอกันไม่ใช่ในฐานะวิทยากรสำหรับตัวผมครับแต่เราจะได้เจอกันในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นหากทุกท่านต้องการฟังปรัชญาต่อเลยเดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้ให้ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้เจอคุณโอมฮาดินครับ CEO ของ Life Elixir แล้วก็เป็นผู้นำการสอน NLP ซึ่งกล้าบอกเลยว่าคนนี้คืออันดับต้นๆของประเทศไทยครับและผมเองก็ตัดสินใจที่จะไปเรียนคลาสนี้เช่นกัน NLP คืออะไรเป็นคลาสเรียนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณแล้วการพัฒนาตัวเองตั้งแต่ระบบความคิดกับความเชื่อนะครับอันนี้ไม่ใช่การโฆษณานะครับเพราะอะไรเพราะผมจ่ายเงินไปเรียนเองจริงๆครับผมเลยอยากนำคลาสนี้มานำเสนอคุณผู้ฟังครับเพราะว่ามันจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้มาเป็นเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกันผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับแต่จะเป็นคลาสที่ทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องของจิตวิทยาทั้งการเก่งคนการเก่งตัวเองด้วยเพราะคุณจะเข้าใจเลยว่าเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของตัวเองคืออะไรตัวตนที่แท้จริงของคุณความแข็งแกร่งจุดแข็งของคุณคืออะไรคุณจะรับรู้ได้ผ่านคลาส NLP นะครับและมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกที่จะไปเรียนและผมจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเรามีโอกาสได้เจอกันในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นนะครับผมจะเล่าถึงรายละเอียดคร่าวๆนะครับคลาสเรียนนี้จะจัดปีละ2 รอบในช่วงต้นปีแล้วก็ท้ายปีเราจะจัดกันในเดือนสิงหาซึ่งเรียนกันตลอดเดือนเป็นระยะเวลา7 วันครับใช่ครับ7 วันครับซึ่งเป็นเสาร์อาทิตย์ตลอดเดือนสิงหาเลยสำหรับตัวราคาคอร์สเรียนนะครับจะค่อนข้างมีราคาพอสมควรเพราะเกือบแตะหลักแสนเลยสำหรับผมเองมันก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งที่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าบอกเลยว่าคลาสนี้นะครับจะเพิ่มมูลค่าให้ตัวท่านครับไม่ว่าท่านจะทำงานในด้านใดก็ตามคุณจำเป็นต้องใช้เรื่องจิตวิทยาด้านคนคุณจำเป็นต้องรู้จุดแข็งของตัวเองคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำและอะไรคือสิ่งที่คุณจะไม่ทำหากคุณรู้สิ่งนี้มูลค่าตัวคุณเพิ่มแน่ๆและที่สำคัญคลาสนี้มีใบเซอร์ติฟิเคตให้กับทุกท่านนะครับสามารถเพิ่มมูลค่าตัวของคุณได้มหาศาลและก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจไปเรียนเช่นกันและที่สำคัญคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เราจะส่งมอบให้กับตัวเองได้คือการลงทุนในการพัฒนาตัวเองและเป็นเหตุผลสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับหากทุกท่านต้องการข้อมูลคลาสเรียนนี้เพิ่มเติมนะครับย้ำนะครับนี่ไม่ใช่การขายครับเพราะผมไปเรียนด้วยจริงๆทุกท่านสามารถกดลิงก์ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดที่ผมเตรียมมาให้นะครับต้องขอบคุณทาง Life Elixir ที่ให้โค้ดส่วนลดมาจริงๆผมได้ค่าคอมนะครับแต่ผม
ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าค่าคอมผมเท่าไหร่เพราะผมสนใจแค่ว่าคลาสนี้มันจะเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มมูลค่าของคุณผู้ฟังและตัวผมเองได้นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมนำมาให้กับทุกท่านครับสามารถกดลิงก์ไปดูได้ข้างล่างแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ใช้โค้ดส่วนลดได้เลยครับโค้ดส่วนลดจะมีราคาประมาณ 5,000 บาทนะครับครึ่งหมื่นผมขอนำมาเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ฟังครับเอาละครับและเรามาเรียนรู้ปรัชญากันต่อปรัชญาข้อที่ 3 In time of talking find the beauty of brevity ในยามที่ท่านต้องสื่อสารด้วยถ้อยคำอย่าพูดเยินเยอะจงทำให้กระชับครับเอางี้ครับคุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปในช่วงเวลาอดีตของเราเดี๋ยวเราออกจากปัจจุบันแป๊บหนึ่งนะครับเคยหรือเปล่าในการทำงานหรือในการเรียนพูดคุยกับใครคนคนนั้นพูดคุยในหัวข้อเดิมแต่เขาพูดวนซ้ำวนไปวนมาทั้งที่คุณก็เริ่มรู้สึกเลยว่าสิ่งที่เขาเพิ่งพูดไปหากพูดรอบเดียวคุณก็เข้าใจแต่ณตอนนี้เขากำลังพูดรอบที่2รอบที่3เพียงแค่เปลี่ยนบางคำเชื่อมเท่านั้นเองแล้วคุณก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะจบเคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับหรือคุณเคยทำแบบนั้นไหมครับคือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพหรือการเตรียมตัวในการพูดแต่ละครั้งนะครับการพูดในที่สาธารณะสิ่งนี้สำคัญมากในการพูดในที่ประชุมหากคุณมีเนื้อหาดีแต่คุณพูดวนไปวนมาคุณจะถูกต่อต้านโดยไม่รู้ตัวในการสารสัมพันธ์ก็เช่นกันครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาพูดจงพูดให้น้อยพูดเท่าที่จำเป็นเพราะเมื่อคุณพูดน้อยนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณพูดมันคือสิ่งที่คุณเตรียมตัวมาดีแล้วนั่นเองแล้วถ้าหากคุณไปพูดในเรื่องสำคัญกับใครก็ตามแล้วคุณพูดกระชับไม่เวินเว้อรีบตรงประเด็นคุณจะดูเป็นคนมีความเป็นมืออาชีพทันทีแล้วคุณจะดูเป็นคนที่สุขุมเพราะคุณไม่ได้พูดเยอะจำประโยคหนึ่งของคุณโรเบิร์ตเกรนได้ไหมครับคำพูดจงใช้ให้น้อยและจงใช้เท่าที่จำเป็นจงเตรียมตัวก่อนพูดในเรื่องที่สำคัญเพราะยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งดูธรรมดาคุณจะยิ่งดูไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับในการพูดให้น้อยลงย้ำอีกครั้งนะครับฝึกการกลั่นข้อความของคุณให้เป็นแก่นแท้เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่คุณพูดมันมีผลกระทบและมีความหมายอย่างที่ผมพูดคุยกับคุณผู้ฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมจะมีการเตรียมตัวอยู่ระดับหนึ่งมันจะทำให้ผมไม่ได้พูดวนไปวนมาถามว่าบางครั้งมีหรือเปล่ามีครับเพราะผมเองก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งบางครั้งก็มีพลาดพูดวนไปวนมาบ้างแต่จะพยายามรู้ตัวทุกครั้งครับสิ่งนี้ทำให้มันมาช่วยชีวิตผมหลายรอบแล้วเหมือนกันนี่คือปรัชญาข้อที่3ครับเรามาดูข้อที่4ข้อนี้สำคัญมากในยามที่คุณกำลังโกรธ In time of anger don't say anything just stay still ในยามที่ท่านกำลังโกรธอย่าได้พูดสิ่งใดอย่าเพิ่งวู่วามทำในสิ่งใดเด็ดขาดพูดได้ง่ายๆเลยนะครับเวลาที่คุณโกรธไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธที่มันเล็กๆน้อยๆหรือยิ่งใหญ่อย่าเพิ่งรีบพูดกับใครอย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรอย่าเพิ่งตอบแชทใครอย่าเพิ่งโทรศัพท์อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นครับในยามที่คุณโกรธเพราะอะไรเวลาที่มนุษย์คนหนึ่งโกรธนะครับสมองจะเริ่มไม่ใช้เหตุผลแล้วครับและคุณฝืนสิ่งนี้ได้ยากมากสมองจะเริ่มสลับตัวเองไปใช้สมองส่วนอารมณ์หรือ System 1ในหนังสือ Thinking Fast and Slow เราจะเริ่มไม่ได้อยากคิดอะไรที่มันเป็นขั้นเป็นตอนเราจะเริ่มทำในสิ่งที่ได้ระบายความโกรธตรงนั้นเลยได้ตัดสินใจเร็วๆเลยเพราะสมองมันกินพลังเยอะถ้าความโกรธเป็นผลลัพธ์อะไรสักอย่างผลลัพธ์นั้นมันจะกินพลังงานเยอะมากครับมันเป็นแมชชีนหรือเครื่องจักรที่เอาพลังงานสมองไปทั้งหมดเลยดังนั้นครับคุณผู้ฟังระวังความโกรธให้ดีความโกรธไม่ได้อันตรายครับแต่การตอบสนองของเราในช่วงเวลาที่เรากำลังโกรธนั่นแหละครับตัวที่ต้องเฝ้าระวังเลยการยับยั้งชั่งใจจึงเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้การควบคุมตัวเองการพยายามให้ความโกรธมันลดลงและไม่รีบตอบโต้ไม่ใช่ความอ่อนแอเลยครับมันคือความเข้มแข็งเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ด้วยซ้ำมันเป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งภายในหลีกเลี่ยงการพูดด้วยความโกรธความหงุดหงิดหรือความหุนหันพลันแล่นยอมรับพลังแห่งการควบคุมตัวเองจงทำให้ตัวเองมีเวลาประมวลผลประมวลอารมณ์และตอบสนองด้วยความชัดเจนท่ามกลางความสงบย้ำอีกครั้งนะครับในยามที่คุณโกรธอย่าพูดอย่าตอบแชทอย่ารับโทรศัพท์อย่าตัดสินใจใดๆเพราะมันจะพลาดครับและคุณจะเสียใจกับผลลัพธ์นั่นเองปรัชญาที่5 In time of hesitating reflect yourself in silence
ในยามที่ท่านกำลังสับสนหรือวิตกกังวลจงทบทวนตัวท่านในสภาวะที่เงียบสงบเสียเวลาที่คุณผู้ฟังลังเลหรือวิตกกังวลไม่มั่นใจในสิ่งใดบางทีวิธีการที่ดีที่สุดคืออยู่ในที่เงียบๆครับเพราะอะไรเคยไหมครับเวลาวิตกกังวลมากๆแล้วไปพูดคุยกับคนหลายๆคนคุยไปคุยมาเครียดกว่าเดิมอีกหาทางออกไม่เจอแต่พอคุณได้มีโอกาสพาตัวเองไปนั่งเงียบๆในห้องอยู่คนเดียวเงียบๆคุณสบายใจขึ้นพอคุณสบายใจขึ้นไอเดียดีๆมันก็ผุดขึ้นมาเคยไหมครับเหตุผลจริงๆเป็นแบบนี้ครับสมองของมนุษย์จะมีสิ่งที่เรียกว่า brain wave ครับ brain wave ซึ่งคลื่นสมองหลักๆก็จะมีเบต้าอัลฟาทีตาแล้วก็เดลต้านะครับคร่าวๆในช่วงเวลาที่มนุษย์อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่คนพลุกพล่านหรือที่ที่เขาไม่คุ้นเคยคลื่นสมองของเขาจะเป็นคลื่นที่ไม่นิ่งไม่สงบซึ่งหากคลื่นมันไม่นิ่งไม่สงบไอเดียหรือความคิดดีๆมันจะไม่ค่อยมาครับลองสังเกตดูว่าในช่วงเวลาไหนที่คุณเครียดแล้วพยายามหมกมุ่นคิดงานมันจะคิดไม่ค่อยออกแต่ไปทำอะไรที่มันสงบอยู่ดีๆคุณคิดออกเพราะคลื่นสมองมันเปลี่ยนคลื่นที่เราใช้เวลาด้วยส่วนใหญ่คือคลื่นเบต้าครับคลื่นนี้มันเป็นคลื่นของการทำให้ตัวเองตื่นตัวมันดีในการทำสิ่งที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากครับแต่พอต้องใช้ความคิดคลื่นนี้จะไม่ตอบสนองแต่พอคุณอยู่กับความเงียบสงบคลื่นสมองจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนครับอย่างเช่นอาการนั่งสมาธิการเดินท่ามกลางธรรมชาติมันจะเปลี่ยนจากเบต้าไปเป็นอัลฟาไปเป็นทีตาอัลฟากับทีตานะครับจะเป็นคลื่นสมองที่นิ่งแล้วพร้อมที่จะเปิดรับไอเดียใหม่ๆคือคลื่นที่ทำให้มนุษย์สามารถจินตนาการถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ส่วนคลื่นเดลต้ามันคือคลื่นในตอนที่เราหลับครับซึ่งคลื่นนั้นก็ส่งพลังเช่นกันเพียงแค่ว่าเราไม่สามารถมีชีวิตใช้ชีวิตได้ท่ามกลางคลื่นนั้นเพราะมันคือคลื่นตอนที่เราหลับลึกนั่นเองนี่คือในยามที่กำลังวิตกกังวลคุณจะต้องไปอยู่กับความเงียบสงบเพราะมันเชื่อมกับเรื่องของคลื่นสมองยิ่งคลื่นสมองนิ่งไอเดียยิ่งมาวิธีการแก้ปัญหายิ่งเกิดสติก็ยิ่งมาเช่นกันเท่านั้นเลยครับสิ่งนี้ไม่ได้สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นคนชอบเข้าสังคมหรือเก็บตัวคุณใช้ทริคนี้ได้ครับปรัชญาข้อที่6 in time of your talking find purpose หากท่านต้องพูดในสิ่งใดจงหาจุดประสงค์ในเรื่องนั้นเสมอแล้วชีวิตท่านจะห่างไกลจากปัญหาทั้งปวงครับเพราะอะไรจงพูดด้วยเจตนาที่ถูกต้องจงพูดอย่างมีจุดประสงค์ตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้งว่าคำพูดของท่านสอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของท่านการพูดโดยเจตนาหมายถึงการพิจารณาวัตถุประสงค์เบื้องหลังคำพูดนั้นทุกๆครั้งเวลาพูดคุยหรือพูดเรื่องสำคัญนะครับตอบตัวเองดูก่อนคุณจะพูดเรื่องอะไรคือสิ่งนี้ผมเพิ่งมีโอกาสได้เรียนรู้ในช่วงไม่กี่เดือนมานี้เองครับในเชิงธุรกิจนะครับหากคุณจะนัดพูดคุยกับใครสิ่งแรกที่คุณต้องตอบให้ได้เลยคือคุณจะคุยเรื่องอะไรสิ่งที่สำคัญมากนะครับคุณผู้ฟังคือสมมติถ้าผมจะไปนัดนักธุรกิจคนไหนก็ตามแล้วก็บอกว่าอยากพูดคุยด้วยเฉยๆเกือบ 90% นัดนั้นจะไม่มีครับมันจะไม่เกิดขึ้นมันจะต้องมีจุดประสงค์ในการพูดคุยเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีเวลาจำกัดสิ่งนี้จะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพด้วยนะครับคุณรู้แล้วว่าคุณจะพูดคุยเรื่องอะไรจุดประสงค์ในการสนทนาครั้งนี้คืออะไรหากคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะเซฟเวลาชีวิตตัวเองไปเยอะมากแล้วมันจะเป็นการป้องกันปัญหาใหญ่ๆในชีวิตด้วยเพราะเมื่อเราพูดถึงสิ่งใดโดยไร้ซึ่งจุดประสงค์เราจะพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดครับผมจะขอย้อนไปในตำราของคุณโรเบิร์ตกรีนนะครับยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งพลาดได้ง่ายมากขึ้นเพราะสมองมันเริ่มประมาทนั่นเองยิ่งพูดเยอะคุณอาจจะเริ่มเผลอพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาและเมื่อพูดออกไปแล้วไม่มีทางเอากลับมาได้นั่นเองจงหาจุดประสงค์ในการพูดคุยแต่ละครั้งครับข้อสุดท้ายครับ in time of your opinion choose it wisely โอ้โหข้อนี้ผมชอบมากในยามที่ท่านมีความเห็นอย่าเพิ่งพูดทุกอย่างที่ท่านคิดแต่จงคิดก่อนพูดทุกครั้งหากท่านไม่เข้าใจสิ่งนี้ท่านจะพบเจอแต่ศัตรูและมิตรสหายที่คอยหักหลังข้อนี้สำคัญมากครับคุณผู้ฟังผมมักจะบอกกับคนใกล้ตัวแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นได้แต่ไม่จำเป็นต้องพูดทุกความเห็นที่มีเพราะบางครั้งความเห็นของเราอาจจะไม่ได้ดีต่อความคิดของคนอื่นและบางครั้งหากเราเสนอความเห็นผิดกาลเทศะคนอื่นอาจจะกลายเป็นศัตรูของเราโดยไม่รู้ตัวและมันก็ไม่ได้คุ้มกันเลยตรงกันข้ามหากเรามีความเห็นและรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะแสดงความเห็นออกไปนั่นแหละคือผู้ที่มีสติปัญญา
ทำให้ผมนึกถึงตำราสามก๊กเลยครับวรรณกรรมสามก๊กผู้มีสติปัญญาที่แท้จริงมักจะไม่ปล่อยให้ผู้อื่นมาล่วงรู้ความคิดของตัวเองหากเขาจะต้องพูดในสิ่งใดเขาจะคิดมาดีแล้วว่านั่นคือช่วงเวลาที่เหมาะสมผมจำไม่ได้นะครับว่านี่เป็นคำพูดของใครเพราะมีหลายท่านก็กล่าวไว้ในถึงสิ่งนี้ข้อนี้จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณจะมีความก้าวหน้าแล้วได้มิตรภาพในการทำงานการเรียนการใช้ชีวิตขนาดไหนมีความเห็นได้เป็นเรื่องที่ดีครับแต่การมีศิลปะในการแสดงความเห็นการรู้ช่วงเวลาอันนี้แหละครับคือตัวที่จะเป็นสิ่งกำหนดว่าคุณเก่งจริงหรือเปล่านี่คือปรัชญาข้อที่7นะครับเอาไปฝึกได้วิธีการฝึกคืออย่างไรเวลามีความเห็นนะครับลองดูมูดคนรอบข้างก่อนว่าใช่เวลาหรือเปล่าถ้ายังไม่ใช่โอเคเก็บไว้ก่อนแต่เมื่อถึงเวลาแล้วพูดอย่างไรดีล่ะลองพูดในเชิงที่ว่าหากเราเป็นเขาและเราได้ยินตัวเราพูดแบบนั้นเราจะรู้สึกอย่างไรเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองครับนี่คือปรัชญาข้อที่7ครับคุณผู้ฟังและข้อที่8อันนี้ผมขออนุญาตแถมแล้วกันนะครับแต่สำคัญไม่แพ้กันจงพูดความจริงครับอย่าโกหกเมื่อคุณโกหกคุณจะต้องจำในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นและมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะจำทั้งหมดแต่ถ้าคุณพูดความจริงคุณจะไม่ต้องจำอะไรเลยเพราะมันคือความจริงความจริงจะทำให้คุณเป็นคนที่รักษาสัจจะหากคุณเป็นคนที่รักษาสัจจะคุณจะได้รับความน่าเชื่อถือทุกคนจะสรรเสริญคุณเมื่อคุณมีความน่าเชื่อถือและรักษาคำพูดนั่นเองจงพูดความจริงครับผมนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง The King of Heaven ที่อัศวินครูเสดเขาพูดทุกครั้งเวลาที่จะรับอัศวินเข้ามาใหม่จงพูดความจริงแม้สิ่งนั้นมันจะนำพาเจ้าไปสู่ความตายผมจำประโยคนี้ได้แม่นเลยครับเพราะการพูดความจริงมันคืออีกสิ่งหนึ่งที่บางครั้งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแต่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณแสดงความกล้าหาญมากที่สุดเช่นกันดังนั้นครับผมจะเอากฎหนึ่งมาให้จงพูดความจริงทุกครั้งหรืออย่างน้อยก็อย่าได้โกหกนั่นเองนี่คือปรัชญา The Power of Silence นะครับหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ปัญหา 90% ในชีวิตของท่านจะหายไปทันทีและผมกล้าเดิมพันว่านั่นคือความจริงครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งทั้ง The Library Learn และตัวผมเองทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ของพวกเรานะครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองแล้วก็ตำราจิตวิทยาที่บางศาสตร์ผมก็จำต้องไม่สามารถนำมาพูดในที่สาธารณะได้เลยขอไปนำทำไว้ใน Premium Content นะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ